ก็ไม่คิดนะครับว่าโยชิกินั้นจะกลับมาแย่งพื้นที่สื่ออีกครั้งด้วยเรื่องแบบนี้นะสำหรับเรื่องของวงไฮชิวงที่มาเอาฮานะครับแต่ว่าดันจริงจังเวอร์จากอนิเมะสุดเจ๋งอย่างดันซึ่งก่อนอื่นต้องรีบบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องตอนนี้เขาจบลงได้ดีแล้วนะโยชิกิเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วนะครับแต่มันก็ยังมีหลายประเด็นหลายแง่มุมที่น่าพูดถึงครับอีวงที่ดูยังไงตีลังกาดูยังไงก็รู้เลยว่ามันคือ X แน่ๆแล้วเพลงไล่วิญญาณที่มันเล่นก็ดูคลับคล้ายกับเพลงคุเรไนจนโยชิกิตอนแรกยังต้องร้องไอ้ยามันเกิดอะไรขึ้นจนกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับเรื่องราวเบื้องหน้าเบื้องหลังของมันเป็นอย่างไรแค่ไหนเรียกว่าแซลแค่ไหนเรียกว่าก๊อปวันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวนี้กันแบบชิวๆกันนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะก็เรียกว่าน่าจะจบกันไปด้วยดีนะครับกับเรื่องราวที่หลายคนอาจจะเรียกว่าดราม่านะแต่สำหรับผมเอาเป็นว่าเป็นความงงของทั้งสองฝ่ายก็แล้วกันนะครับระหว่างฝ่ายป๋าโยชิกิครับแห่งวง X กับฉากหนึ่งในอนิเมะดังอย่างดันนะครับซึ่งมีตัวละครที่คลับคล้ายคลับคลาไม่ใช่สิต้องใช้คำว่าเหมือนแบบเป๊ะๆเลยจะดีกว่านะครับเรียกว่าดูยังไงก็ต้องรู้แหละว่าตัวละครเนี้ยมันคือวงอะไรนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวนี้มาก่อนเนาะผมจะขอเกริ่นเล่าให้ฟังคร่าวๆกันละกันว่าอนิเมะดันเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีมนุษย์ต่างดาวพลังเหนือธรรมชาติอะไรต่างๆครับมีฉากต่อสู้แต่บรรยากาศของเรื่องมันจะค่อนข้างเกาๆนะแล้วก็บางทีก็มีหืนๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดูแล้วก็ขำน้ำตาไหลนะครับเป็นเรื่องที่สนุกมังงะถือว่าวาดภาพได้สวยมากนะครับพอมาเป็นอนิเมะก็ทำได้สนุกแต่อีกหนึ่งจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือเขามีการแซวหลายสิ่งหลายอย่างที่มีอยู่จริงครับอย่างชื่อพระเอกของเรื่องก็คือทาคาคุระเคนซึ่งผมเคยทำประวัติของตัวจริงเสียงจริงไปแล้วนะแน่นอนว่าเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับแล้วในเรื่องก็คือมีการแซวแบบเยอะแยะมากมายอาเบะฮิโรชิรันมาสแลมดังอะไรเงี้ยพอแซวเรื่องอะไรทีหนึ่งผลพลอยได้ก็คือเด็กๆที่อาจจะไม่ได้เกิดทันเรื่องราวเก่าๆเขาก็จะกลับมาดูมันด้วยซึ่งการทำเมะแซวเรื่องชาวบ้านเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดไปถึงเรื่องราวของกินทามะเนาะที่แซวล้อเลียนเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าก็ไม่โดนฟ้องหรือว่าอะไรสักทีครับจนคนญี่ปุ่นเขาก็แซวกันว่ากินทามะมันเป็นเหมือนกับตัวบั๊กของวงการถ้าเป็นกินทามะก็ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครกล้าฟ้องมาหรอกแม้จะไม่มีการเปิดเผยออกมาตรงๆแต่ว่าจริงๆเขาก็คิดกันว่ากินทามะก็คงจะมีการเคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์อะไรกันเรียบร้อยแล้วหรือไม่ก็คงจะเลือกแซวในสิ่งที่แซวได้อย่างเช่นจากค่ายเดียวกันหรือว่ามีคอนเนคชั่นอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับเพราะว่าบางทีเขาก็แซวด่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจิ๊บลิอะไรก็แซวด่าเลยนะเขาคิดว่าอย่างน้อยเขาก็คงต้องโทรศัพท์คุยกับเจ้าของลิขสิทธิ์สักนิดนึงว่าเฮ้ยผมจะแซวนู่นแซวนี่แล้วนะดังนั้นเรื่องของลิขสิทธิ์มันก็อาจจะขึ้นอยู่กับเจ้าของลิขสิทธิ์ว่าจะฟ้องหรือไม่นะครับซึ่งที่ผ่านมาอย่างกินธรรมะเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าไม่มีใครฟ้องครับเพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์อาจจะมองว่ามันน่าจะเป็นผลดีกว่าถ้าเกิดโดนกินธรรมะแซวนะแต่ถ้าเกิดถามว่าเจ้าของลิขสิทธิ์มีสิทธิ์ฟ้องไหมก็อาจจะมีนะครับที่ผ่านมาก็มีข่าวลืออยู่บ้างเหมือนกันว่าเฮ้ยบริษัทนู้นบริษัทนี้เขาก็โกรธนะที่กินธรรมะไปล้อเลียนแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นการปล่อยไว้บางทีมันอาจจะเป็นผลดีต่อภาพลักษณ์มากกว่าฟ้องกินธรรมะไปฝ่ายที่จะโดนด่าอาจจะเป็นฝ่ายคนฟ้องแทนก็ได้อะไรแบบนี้กินธรรมะก็เลยยังคงรอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับดันก็มีการแซวเรื่องอื่นๆมีการใช้บุคคลที่มีตัวตนอยู่ในชีวิตจริงแบบตรงๆครับไม่หลบลิขสิทธิ์เลยอย่างพระเอกก็ชื่อทาคาคุระเคนตรงๆเลยนะเอาชื่อดาราเต็มๆมาตั้งเป็นชื่อพระเอกของเรื่องเลยผมก็คิดว่าดันก็คงมีการตกลงเรื่องของลิขสิทธิ์หรือว่าขออนุญาตอะไรเรียบร้อยแล้วละมั้งนะซึ่งเรื่องราวในมังงะตอนนี้ไปไกลแล้วครับแต่ว่าไอ้เรื่องราวในตอนนี้ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากแต่พอกลายมันเป็นอนิเมะครับมันกลายเป็นประเด็นซะอย่างนั้นมันคืออนิเมะตอนที่6ของซีซั่นที่2นะครับขอเล่าแบบไม่สปอยมากก็แล้วกันเนาะก็คือในเมะตอนนี้มันจะมีพิธีปัดเป่าวิญญาณอยู่ซึ่งความฮาปนพิลึกของมันก็คือผู้ช่วยที่จะมาร่วมทำพิธีปัดเป่าไม่ได้เป็นหมอผีครับแต่ดันเป็นวงดนตรีที่เขาบอกว่าเล่นดนตรีไปได้ถึงจิตวิญญาณซึ่งถ้าจะมองจากเทือกเขาอันไตลงมายังไงก็มองออกแหละว่าไอ้วงเนี้ยมันคือวงอะไรนะครับถ้าแฟน X ผมว่าต้องขำกากเห็นชื่อวงเห็นสมาชิกในวงแต่ละคนโอ้มันคลับคล้ายคลับคลาขนาดนี้ครับแถมคำว่าฮายาชิเนี่ยก็คือนามสกุลของโยชิกินั่นเองนะแต่ถ้าจะมองลึกไปกว่านั้นครับฮายาชิของป่าโยชิกิครับคันจิก็คือต้นไม้2ตัวก็แปลว่าป่าเล็กๆแบบป่าปลูกนะครับแต่คันจิของวงฮายาชิเนี่ยถึงจะออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าความหมายมันสื่อถึงดนตรีบรรเลงในงานมัตสึรินั่นเองผู้เขียนก็เลยเอาจุดนี้มาเป็นที่มาของวงว่าฮายาชิเนี่ยมันคือวงทำเพลงประกอบนะพ้องเสียงกับฮายาชิของโยชิกิพอดีนะครับก็เรียกว่าเป็นมุกที่คนญี่ปุ่นฟังก็จะเข้าใจแต่ว่าต่างชาติเนี่ยอาจจะงงๆหน่อย
ในตอนแรกเนาะซึ่งผมเห็นฉากนี้ตั้งแต่ในมังงะแล้วนะครับมันอยู่ในมังงะประมาณเล่ม7มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเห็นแล้วก็ขำพรืดเลยว่าแกก็กล้าเล่นเนาะฉากในมังงะไม่มีเนื้อเพลงด้วยซ้ำแต่ยังรู้ว่ามันโคตรเจ๋งครับพอเราได้เห็นปฏิกิริยาของตัวละครเนาะโยกหัวเงี้ยเราอ่านผมก็อยากโยกตามครับซึ่งพอมาเป็นอนิเมะตอนนี้เรียกว่าเป็นตอนที่เขาตั้งใจทุ่มเททุ่มทุนทำสุดๆเพราะว่าเล่นถึงขั้นทำเพลงใหม่กันเลยทีเดียวนะครับโดยเพลงนี้มีชื่อว่า Hunting Soul ซึ่งดนตรีและทำนองฟังยังไงก็คือ X นะครับได้แรงบันดาลใจเข้มๆมาจากเพลงคูเรไนนั่นเองแทบจะกึ่งเอาของเดิมมาเปลี่ยนเนื้อแล้วอะแต่ว่าคือทำนองมันก็ไม่ได้เหมือนกันหรอกนะเรียกว่าเอาเรฟมาแบบเต็มๆนะครับกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยมาเต็มครับเรียกว่าทำได้ดีแซลแบบจริงจังเลยทีเดียวครับแน่นอนว่าทีมที่มาทำเพลงนี้ก็คือมืออาชีพครับเป็นทีมของมาร์ตี้อดีตวงเมกาเดธนั่นเองซึ่งปัจจุบันลุงแกก็ทำมาหากินอยู่ในญี่ปุ่นเนาะคอลแลบกับศิลปินญี่ปุ่นหลายคนไม่ว่าจะเป็นนานาเซไอคาวะแมนวิทอมิชชั่นแล้วก็อื่นๆนะครับส่วนนักร้องก็เป็นคิโชทานิยาม่าแห่งวงแกรนโรดิโอนั่นเองซึ่งเขาเป็นนักพากย์แล้วก็พากย์เสียงเป็นโทชิโร่นักร้องนำของวงด้วยนะครับซึ่งไฮยาชิเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด4คนนะครับซึ่งหน้าตาแล้วก็ชื่อก็คือล้อเลียนมาจากวง X ทั้งหมดนะดูยังไงก็คือโยชิกิพาตะฮิเดะโทชินั่นแหละก็แอบเสียดายที่ไม่มีมือเบสนะครับทั้งฮีทหรือว่าไทจิรวมถึงซุกิโซด้วยเนาะแต่ที่แปลกตาไปกว่านั้นก็คือพาตะครับคราวนี้ลุงเขาไปเล่นเบสว่ะคือตอนแรกผมคิดว่าเป็นกีตาร์นะอ้าวดูดีมัน4 สายมันเบสนี่ว่านะมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอีกนิดนึงครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนเสียงพากย์เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเพลงก็จะกลายเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยนะครับร้องโดยคุณมาร์คคัตสันนั่นเองครับนักร้องนำของวง Power Metal อย่าง Dragon Force ส่วนถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นเสียงไทยก็แน่นอนแหละว่าต้องเป็นเสียงเธอไม่เคยจะตายอะไรครับเนี่ยไม่มีแค่เวอร์ชันอังกฤษกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งในความจริงจังนี้ทาง Official ของเว็บดันเขาก็บอกว่าการคารวะหรือว่าล้อเลียนนั้นถ้าคนที่ทำอย่างขำๆคนที่รับสารก็จะรู้สึกได้แล้วก็ไม่สนุกไปกับมันการทำอย่างจริงจังต่างหากที่จะทำให้คนดูหัวเราะได้นั่นก็คือสาเหตุที่เขาต้องจริงจังกันเบอร์นี้เนาะซึ่งตอนแรกๆที่มันออกมาก็เห็นแฟนๆเนี่ยไฮป์กันใหญ่เลยว่าเฮ้ยมันโคตรเจ๋งเลยมี X ในดันด้วยอะไรเงี้ยแต่สถานการณ์มันก็พลิกไปครับเมื่อโยชิกิเขาได้รีทวิตวิดีโอเพลง Hunting Soul ที่มีแฟนแท็ก Twitter มาอีกทีนะโยชิกิก็ทวิตด้วยความงงๆว่าเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะมันเหมือน X Japan เลยไม่ใช่เหรอก่อนจะทวิตอีกอันนึงว่าผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งนี้เลยนะมันโอเคใช่ไหมนะแฟนๆช่วยบอกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนจะทวิตเรื่องนี้อีกหลายต่อหลายครั้งนะครับเช่นอยากให้มีการบอกล่วงหน้าก่อนนะหรือว่าทวิตเพลงคูเรไน Last Life นะครับพร้อมกับไปคอมเมนต์ใน YouTube ของเพลงนี้ด้วยปาลิงก์เพลงคูเรไนใส่เลยนะตอนนี้แฟนๆก็เริ่มเลิกลักกันแล้วครับว่าเอาเฮ้ยป๋าไม่ปลื้มว่ะไม่มีการติดต่อขออนุญาตมาก่อนเหรอแต่ว่าหลายๆคนก็พยายามอธิบายให้ป๋าฟังว่ามันเป็นการหยอกล้อครับป๋ามันก็เหมือนกินฮามะป๋ามันไม่น่าจะเป็นอะไรมั้งแต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันถึงขั้นลงสตรีมมิ่งเลยนะเพลงอ่ะมันก็ไม่น่าจะไม่เป็นไรแล้วนะตอนนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าการทวิตแบบนี้ของโยชิกิก็ทำให้แฟน X จำนวนมากนั่งรถทัวร์ไปลงกับดันทันทีในตอนนั้นนะหลายคนทวงถามเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรต่างๆว่าทำไมไม่แจ้งเจ้าตัวก่อนตอนนั้นความเห็นโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมพยายามรวบรวมมาอันนี้มันดูเกินขอบเขตไปหน่อยแล้วนะมันขาดความเคารพต่อผู้แต่งเพลงแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานแบบนี้มันใช้ไม่ได้ไม่ใช่แค่เพลงนะการใส่เฟือกคอขนาดนี้มันก็ชัดเจนว่าลอกเลียนอันนี้ไม่ดีเลยช่วงนี้มีงานที่อ้างว่าเป็นการให้เกียรติศิลปินแต่จริงๆแล้วเป็นการลอกเลียนอยู่เพียบทำไมถึงไม่สามารถทำเรื่องง่ายๆอย่างเช่นการขออนุญาตล่วงหน้าได้เลยเหรอซึ่งโยชิกิเองก็ทวิตรัวๆครับว่าตอนแรกที่ได้เห็นเขาก็รู้สึกว่ามันตลกแล้วก็ขำดีแต่ทนายของเขาก็ติดต่อมาว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ก็ได้นะโยชิกิก็เลยสงสัยแล้วก็มาทวิตรัวๆนั่นเองนะครับโยชิกิบอกว่ามันน่าจะดีกว่าถ้าเกิดติดต่อผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนจะทวิตอีกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว X ก็เคยปรากฏตัวในอนิเมะเรื่องอื่นมาแล้วเรื่องอื่นๆเขาก็ได้มีการติดต่อไปยังค่ายก่อนแล้วทั้งนั้นนะแต่พอทวิตอันนั้นไปโยชิกิเขาก็เหมือนนึกขึ้นมาได้ปิ้งขึ้นมาเขาก็เลยรีบไปทวิตอีกทวิตหนึ่งใน10กว่านาทีต่อมาว่าอ้อจริงๆเพลงคูเรไนมันอยู่ภายใต้การดูแลของโซนี่นี่นาแล้วถึงแม้โยชิกิจะเป็นคนแต่งเพลงนี้แต่ถ้าเกิดเขาต้องการจะเอาไปใช้ก็ต้องขออนุญาตก่อนเช่นกันอันนี้คล้ายๆกับหลายกรณีของบ้านเราที่นักร้องไม่สามารถเอาเพลงที่ตัวเองแต่งไปเล่นได้นะครับเป็นคนแต่งเองแท้แต่ว่าลิขสิทธิ์ก็ไปอยู่ในค่ายเป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์ซึ่งพอหลังจากโยชิกิทวิตนี้ไปแล้วนะครับสถานการณ์นั้นดูเหมือนจะคลี่คลายลงครับแฟนๆที่ตอนแรกก็เดือดตามโยชิกิก็เริ่มเข้าใจว่าสถานการณ์มันก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละทีมเมะน่าจะจัดการกับลิขสิทธิ์ของทางโซนี่เรียบร้อยแล้วก็เลยเอามาเปิดส่วนโยชิกิก็อาจจะไม่ได้รับแจ้งเท่านั้นเองเรื่องนี้เพลงเปิดของซีซั่นแรกก็เป็นเพลงของคริปปี้นัทก็เป็นศิลปินโซนี่แล้วจริงๆอนิเพล็กบริษัทที่สร้างอนิเมะดันนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นมันก็อยู่ในสังกัดโซนี่เอง
ดังนั้นคดีมันก็น่าจะพลิกแล้วนะครับโยชิกิเองก็ดูอารมณ์เบาลงหรือว่าจะเรียกว่าเสียงอ่อยก็ได้นะครับไปทวิตเรื่องอื่นแทนก่อนจะกลับมารีทวิตของมาร์ตี้ที่เขาทวิตว่าเขาทำวงเพราะว่าความเคารพรักต่อ X Japan นะครับโยชิกิรีทวิตไปแล้วก็บอกว่าไว้มาร่วมงานกันอีกนะก่อนที่อารมณ์ดีขึ้นน่ะทวิตว่าอยากดูอนิเมะเรื่องนี้ขึ้นมาเลยนี่มันฮายาชิของฉันหรือนี่อยากจะเชิญมาคุยกันในโยชิกิชาแนลจังเลยก่อนที่วันถัดมาโยชิกิก็จะทวิตอีกว่าเนื่องจากเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเพลงที่จัดการโดย Sony Music Publishing นะครับจึงดูเหมือนว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นจะมีการประชุมหารือกันในเร็วๆนี้นะและฉันในฐานะที่เป็นแฟนอนิเมะแล้วก็ชอบผลงานประเภทนี้ก็หวังว่าเรื่องนี้จะคืบหน้าไปในทางที่ดีก่อนที่เขาจะออกมาขอโทษปิดท้ายว่าเขาได้รับเรื่องนี้มาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวก็เลยทวิตรัวๆไปก็ขอโทษที่สร้างความวุ่นวายให้กับทุกคนปิดท้ายอีกอันหนึ่งครับว่าในเรื่องมันมีการใส่เฟือกคอด้วยนั่นมันไม่ใช่แฟชั่นนะคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นแฟชั่นแต่จริงๆเขาใส่เพื่อเหตุผลทางการแพทย์ล้วนๆนะครับเป็นอันปิดท้ายปิดฉากเรื่องราวของโยชิกิกับดันไปแบบนี้สรุปว่ามันก็เริ่มต้นมาจากความงงๆว่าเฮ้ยนี่มันคืออะไรก่อนที่มันจะคลี่คลายลงเนาะตอนนี้โยชิกิก็เรียกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรครับส่วนเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรก็เป็นเรื่องของทางฝั่ง Sony ซึ่งเรื่องของโยชิกิจบลงแล้วครับแต่คอมเมนต์ในเน็ตที่ตามมาเนี่ยมันยังไม่จบจนถึงตอนนี้เลยนะคือในตอนแรกที่โยชิกิออกมาทวิตรัวๆคอมเมนต์ก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับโยชิกิเนาะแต่ว่าหลังจากโยชิกิออกมากลับลำขอโทษอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่ากระแสก็ตีกลับอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้คอมเมนต์กันค่อนข้างแรงอยู่นะดูเรื่องราวทั้งหมดแล้วมันก็อดพูดไม่ได้ว่าโยชิกิดูแย่มากดูแย่จนหน้าอับอายเลยล่ะรูปลักษณ์ภายนอกเขาอาจจะพยายามทำตัวให้ดูเด็กแต่จริงๆแล้วข้างในของโยชิกิก็เป็นลุงคนนึงนั่นแหละนะการโพสต์แสดงข้อความอารมณ์ในโซเชียลทันทีแบบนี้มันดูน่าสมเพชเหลือเกินทำไมไม่ตรวจสอบเรื่องลิขสิทธิ์ให้ดีก่อนที่จะโพสต์นะผมรู้สึกได้ถึงความพยายามที่จะดึงหมัดที่อุตส่าห์เวียงออกไปกลับมาด้วยตัวเองเลยครับแถมเป้าหมายของการขอโทษก็ยังดูคลุมเครือการโพสต์ที่ดูเหมือนเป็นสัญญาณให้กับแฟนคลับให้ไปโจมตีคนอื่นแบบนี้การขอโทษมันต้องมีการชี้แจงมากกว่านี้นะผมรู้สึกว่าการที่เขาถามคำถามเพื่อที่จะให้แฟนคลับไปโวยวายแทนมันเป็นการกระทำที่เจ้าเล่ห์มากเลยนะครับการกระทำในครั้งนี้ทำให้ความดูไม่ดีของโยชิกิปรากฏออกมาและทำให้ชื่อเสียงของดันต้องมัวหมองไปด้วยแต่ถ้าจะพูดได้ถูกผมว่าคนที่ผิดก็คือทนายความงี่เง่าที่จินตนาการถึงเรื่องเงินแล้วก็ออกมาปลุกปั่นโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามกฎหมายที่ดีต่างหากเล่าผมอยากจะรู้ชื่อสำนักทนายความที่ไร้ความสามารถแบบนี้ไว้หน่อยเพื่อเป็นข้อมูลในอนาคตมันเชื่อถือไม่ได้เลยหลังจากที่โวยวายยกใหญ่แล้วก็ปล่อยให้แฟนคลับไปโจมตีคนอื่นมามากมายสุดท้ายก็กลับลำทันทีแบบนี้แล้วก็โยนความผิดทั้งหมดให้ทนายความการกระทำแบบนี้ผมว่ามันแย่มากเลยนะครับเรียกว่ากระแสตีกลับก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่จนถึงตอนนี้เลยนะครับเอาจริงในฐานะของแฟน X อย่างผมก็มีทั้ง2ความรู้สึกแหละอย่างแรกในเรื่องของกฎหมายกับเรื่องของมารยาทเนี่ยผมว่ามันเป็นคนละเรื่องกันนะโอเคดันถูกผลิตโดย Aniplex ซึ่งเป็นบริษัทที่ถูกก่อตั้งโดย Sony อยู่แล้วดังนั้นเรื่องลิขสิทธิ์โดยส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะผิดแน่ๆอยู่แล้วแหละแต่กับเรื่องมารยาทก็อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าถามว่าโยชิกิมีสิทธิ์โวยวายไหมถ้าอยู่ดีเขาเห็นหน้ากับเพลงที่คล้ายๆเพลงของเขามันถูกเอาไปใช้งานโดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะโวยวายเนาะผมว่ามันอยู่ที่เส้นแบ่งว่ามันอยู่ตรงไหนสมมติอย่างคลิป YouTube ประวัติศิลปินต่างๆที่ผมทำถ้าถามว่าผมได้แจ้งกับศิลปินทุกคนก่อนทำไหมก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้แจ้งนะครับยกเว้นคลิปที่ไปสัมภาษณ์อะไรต่างๆแล้วก็ได้เจอกับศิลปินอยู่แล้วเนี่ยบางคนผมก็จะบอกเขาไปแล้วว่าผมเคยทำประวัติของคุณไปแล้วนะครับก็ยังไม่เห็นมีใครว่าอะไรมาจนถึงตอนนี้นะเพราะว่าเราก็ทำในลักษณะของการพูดถึงบุคคลสาธารณะเนาะแนะนำประวัติแนะนำอะไรต่างๆตามความคิดของผมมันยังอยู่ในขอบเขตที่เราน่าจะยังพอทำได้แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าหากศิลปินเขาโวยวายว่าแบบเฮ้ยคุณมาทำประวัติผมได้ไงคุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดถึงผมลบทิ้งเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดถึงตอนนั้นผมก็คงจะลบนะครับแต่ถ้าถามว่าเข้าใจความรู้สึกของฝั่งที่ออกมาต่อว่าโยชิกิไหมก็พอเข้าใจอยู่เหมือนกันนะครับถ้ายังจำเรื่องกินทามะในตอนต้นคลิปได้ถึงสาเหตุที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะเอาเรื่องหรือฟ้องร้องอะไรกินทามะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่คุ้มครับสมมุติถ้าเกิดคุณโดนละเมิดลิขสิทธิ์จริงๆแล้วฟ้องมีโอกาสชนะไหมมีโอกาสชนะแน่แหละแต่ว่าชื่อเสียงของคุณที่มันต้องเสียไปกับการฟ้องร้องกินทามะมันอาจจะไม่คุ้มเลยก็ได้ครับซึ่งถ้าถามว่ามันยุติธรรมไหมผมว่ามันก็ไม่ยุติธรรมหรอกนะแต่จะว่าไปก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่อ่านแล้วก็แอบมันก็จริงเนาะมีคนนึงเขาบอกว่าดูหลายคนจะแปลกใจที่โยชิกิดูจะโพสอะไรอย่างใจร้อนไม่รอบคอบแบบนี้เพราะว่าภาพลักษณ์ในปัจจุบันของโยชิกินั้นดูเป็นผู้ใหญ่ดูสุขุมดูใจเย็นแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าสมัยหนุ่มๆปาโยนี่แม่งคือตัวใจร้อนตัววู่วามจอมสร้างปัญหาคนนึงเลยครับไอเด็กคนนั้นมันยังคงไม่หายไปไหนหรอกก็อยู่ในตัวปาโยนั่นแหละเพราะเหตุนั้นแหละเลยยังสามารถสร้างผลงานใหม่ๆออกมาได้เรื่องนี้อยากจะช่วยเถียงแต่ก็เถียงไม่ออกเนาะ
เรื่องจริงล้วนๆนะครับบทสรุปของเรื่องนี้ก็คงจะจบลงแบบนี้แหละครับสำหรับความคิดเห็นของผมโยชิกิมีสิทธิ์โวยวายไหมก็มีสิทธิ์นะแต่การที่จะออกมาทวิตอะไรรัวๆแบบนี้โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านก่อนมันก็เสี่ยงที่จะทำให้ดูไม่ดีได้นั่นแหละคือตั้งแต่แรกถ้าโยชิเขาตรวจสอบแล้วรู้ว่าเพลงคูเรไนมันโซนี่ถือลิขสิทธิ์ไว้ว่ะเมะก็ทำจากบริษัทของโซนี่มันก็คงโอเคแล้วมั้งเรื่องเพลงก็คงไม่มีปัญหาอะไรเขาก็คงปล่อยผ่านไปครับเพราะว่ามันก็ดูไม่ได้มีอะไรเสียหายนะสำหรับเรื่องนี้มันก็คงจะประมาณนี้แหละมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ใหญ่โตแล้วก็สามารถเคลียร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆกดสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลง Hunting Soul นั้นได้กล่าวไว้ว่าล่าวิญญาณนำมากัดกินอย่างตะกะตะกามท่องทั่วแดนเพื่อบูชายันเลือดออกล่าวิญญาณทุกค่ำคืนถ้าไม่กลัวก็นอนได้เลยนะเฟรย์สำหรับวันนี้จากกันเลยกันครับบายบายあの日の涙が光に変わる時 Young Deska Summer Snow 季節を